เมนต์เหนื่อยๆกับวันหนักๆสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับก็มาดิครับซ่าสดชื่นตื่นเย่กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะครับช่วงที่2นะฮะ Talking Thailand นะครับก่อนไปดูข่าวนะฮะพูดถึงสินค้ากันนิดนึงเพราะว่าตอนนี้มันมีโปรฟุตบอลโลกใช่ไหมฮะมันมีตั้งแต่วันที่20ถึง24พฤศจิกายนนะคือโปรช่วงนี้ก่อนนะคือบอลโลกมันมีถึงปลายประมาณกลางธันวา18ธันวานู่นแต่ว่าสินค้าที่ลดราคาตอนนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่หน้าจอในขณะนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราไล่ให้ฟังมีอะไรบ้าง39 บาทนั่นคือหมูแผ่นจากราคาปกติ49นะเอาไปทานเลยฮะดูบอลใช่เพลินเลยนะเพลินแน่นอนนะครับตื่นมาต้องการความสดชื่นนิดนึงนะฮะเรามีชาก็ลดราคาด้วยเหลือ350จากนะฮะราคาเต็มเนี่ยหรือว่าชงเป็นชาเย็นนะกินเราจะได้ไม่ง่วงจะได้อยู่ดูบอลได้ดึกๆหน่อยค่ะส่วนโกโก้ด้วยฮะโกโก้นี่ก็กินตอนดูบอลก็ได้เหมือนกันนะได้อยู่นะครับตอนกลางคืนแล้วก็กาแฟก็มีสำหรับในช่วงเช้านะครับนี่3-in-1 129 บาทนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับกาแฟคั่วบดนะของ Voice TV ยังอยู่นะฮะนะครับเหลือห่อละ200 บาทเอาอีกแล้วก่อนหน้านี้เท่าไหร่ไม่มีอีกแล้วคืออยากจะบอกอย่างนี้ว่ากาแฟสดของเรากาแฟคั่วบดของเราเนี่ยจะเป็นสินค้าที่ไม่หวือหวาแต่เชื่อไหมคะว่าใครก็ตามที่ได้มาอุดหนุนกาแฟของเราแล้วจะไม่นอกใจเลยเพราะว่าพี่แขกดูกราฟเขาเรียกสถิติของสินค้าค่ะกราฟของกาแฟคั่วบดของเราจะพอขึ้นแล้วก็จะนิ่งคือไม่มีการลงเลยไม่มีช่วงขาลงเลยไม่เคยมีช่วงขาลงมันเป็น recurring product ที่แบบหมดแล้วก็ต้องซื้อตลอดแล้วถามว่าด้วยราคานี้เมื่อเทียบกับของแบรนด์อื่นๆที่อยู่ในตลาดถูกมากแล้วเราเป็นบทใหม่ตลอดไม่ได้บททิ้งไว้ออเดอร์ปั๊บเราถึงจะสั่งให้ท่านผู้ผลิตเนี่ยเขาบดผลิตออกมาครับเพราะกาแฟความสดเป็นเรื่องสำคัญครับนะฮะยังไม่มีโอกาสได้ลองเลยคือตัวกาแฟคั่วบดคือตัวอยู่ตรงนี้ปะใช่นะครับ200 บาทนะฮะตอนนี้ราคาที่มีโปรโมชั่นอยู่นะครับแล้วก็สินค้าอีกอย่างหนึ่งคือมันหวานนะฮะรสบาร์บีคิวเนี่ยนะครับตอนนี้เหลือ89 บาทจากราคาเต็ม99 บาทด้วยความเคารพนะฮะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยน้องสู่พี่สั่งไปกี่ห่อนะ6 ห่อหรือไงเนี่ยหมดภายใน2 วันอ๋อเหรอฮะนี่คือเอาไปโรยสลัดอร่อยมากปัญหาคือว่าพอมีฟุตบอลเนี่ยนะฮะแล้วมันเตะวันหนึ่ง4 คู่เนี่ยนะฮะคือผมกลัวว่า6 ห่อเนี่ยมันจะหมดภายในวันเดียวของผมนี่ไม่ได้ดูบอลนะคือเด็กๆเอาไปกินออกกำลังกายด้วยนะคือดีกว่าเขาไปกินอย่างอื่นนะแล้วอย่างพี่แขกก็เราอยู่กับป๊อปคอร์นของ Voice แล้วเราจะรู้สึกว่าแบบของตายเห็นเป็นของตายนี่ว่าไม่ค่อยเห็นคุณค่าของมันเท่าไหร่แต่พอมีวันหนึ่งค่ะเพื่อนมากินข้าวที่บ้านแล้วซื้อป๊อปคอร์นยี่ห้ออื่นมาเป็นก็ของแพงนะของอิมพอร์ตของเมืองนอกใส่ถุงมาเลยถุงที่ขายในซุปเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะเฮ้ยไม่ฟินของเราเฮ้ยป๊อปคอร์นเราดีจริงว่ะคือเมื่อก่อนเวลามีคนชมว่าป๊อปคอร์นVoiceอร่อยพี่ไข่ก็โอเคเลยตอนนี้เก็ตแล้วว่าของเราดีพรีเมียมเม็ดเท่ากันแต่เปรี้ยในปากรสชาติเข้มข้นคือเขาไม่ได้มาอวยอย่างเดียวถูกไหมฮะแต่นี่คือแบบเราได้พิสูจน์แล้วเราอยู่กับมันทุกวันนึกออกมาเห็นทุกวันแล้วเราก็แบบก็โอเคก็ดีแหละเราของไม่ดีเราไม่ทำออกมาขายจนกระทั่งเราไปกินของคนอื่นอ่ะและที่สำคัญคือยอดขายถ้ายอดขายมันจะเป็นตัวโชว์ว่าสินค้าถูกใจใช่ไหมเป็นไปตามความต้องการของผู้บริโภคจริงๆเราก็เลยเห็นหลายชิ้นหลายอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่ได้พูดถึงมันมากอย่างพวก3-in-1อะไรพวกนี้มันจะขายได้ต่อเนื่องเรื่อยๆแซมลืมนี่ก็ตลอดการส่วนน้ำพริกคางกุ้งแซมลืมนี่เขาก็ติดลมบนของเขานะคะก็คงไม่ต้องโฆษณาอะไรกันมากนี่ก็เปรี้ยวปลอมๆนะคะดูจากฝาก็รู้ว่าปลอมขนาดไหนอันนี้เป็นแดงปลอมนะคะไม่ใช่แดงขี้ข้าอ๋อนี่เป็นอะไรนี่คือชงเข้าตัวเองเลยนะชงเข้าตัวเองเนี่ยเห็นปะคิดอยู่ว่าจะชงยังไงวันนี้น้ำพริกคางกุ้งแซมลืมรสต้มยำนะคะฝาสีแดงปลอมเพื่อเป็นประจักษ์พยานของการใช้มะนาวปลอมของเราแดงเทียมเป็นแดงเทียมแต่ไม่ใช่แดงขี้ข้าแน่นอนไม่เป็นไรแล้วก็เอาไปไหนต่อผมไปไม่ถูกแล้วก็อีกอันนึงคืออันนี้ก็คือรสออริจินอลซึ่งกินเป็นสแน็คได้กินเป็นข้าวได้ใส่ในผัดหมี่ผัดมาม่าผัดซีอิ๊วผัดไทยกินได้หมดเลยนะคะทำเป็นข้าวปั้นก็อร่อยเช่นเดียวกันแล้วก็อีกนิดนึงนะครับงานหน่อยงานที่พี่จะไปใช่ไหมฮะงานที่ไปออกบูธไงเสาร์อาทิตย์นี้ที่ K Village ที่ K Village ก็คือที่เดิมที่ก่อนนี้เคยไปมาแล้วนะครับที่ K Village ตรงใกล้ๆสุขุมวิท26นะก็คือมีตั้งแต่พรุ่งนี้นะฮะ25 26 27นะครับ
ส่วนพี่แขกจะไป 3 วั ได้ น ก็คงอาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย อ๋อก็ไป2 วันเลยเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม ยังไม่ นะครับ รู้อาจจะเลือกไปวันใดวันหนึ่ง มีสักเวลาที่จะไปไหมันเผื่อคนเขาอยากจะไปเจอไง ยังไม่บอก อ่า ให้ติดตามกันทาง Twitter นะคะ บอกทวิตเตอร์พี่หาไม่เจอเลยครับคุยเรื่องนี้นะฮะพี่ตอบคำถามเรื่องอื่น ต้ อ อง ยู่ เซิร์ชเรื่องแดงขี้ข้า นะฝากด้วยนะฮะงานที่จะไปออกบูธนะที่ K-Village นะฮะของ ค่ะ Voice นะครับอ่ะมาดูข่าวกันต่อนะฮะคุณจตุรนต์นะครับเดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวจะคุยต่อนะแล้วคุณจตุรนต์นี่ยังไงต่อนะในเพื่อไทยเนี่ยนะฮะแต่คุณจตุรนต์เนี่ยแกนนำพรรคเพื่อไทยเนี่ยโพสต์ Facebook บอกว่าใครที่คิดว่าพรรครวมไทยสร้างชาติที่ประยุทธ์ให้ไปเตรียมการไว้จะได้ 20-30 ที่นั่ง แล้วทำให้ประยุทธ์นั้นด้อยค่าทางการเมืองอาจจะต้องคิดใหม่นะฮะต้องไม่ลืมว่าประยุทธ์นั้นมีสวอยู่ในมืออันนี้เป็นสิ่งที่เราเคยคุยกันมาแล้วนะครับซึ่งมากกว่าสสที่พรรคของเขาจะได้ถึง 10 เท่านะฮะมากกว่าถึง200 กว่าเสียงครับอำนาจต่อรองของคุณประยุทธ์มันอยู่ตรงนี้เขาถึงมั่นใจไง บอกว่าจริงอยู่ที่ว่านะครับสว250เนี่ยคุณประวิตรก็มีส่วนตั้งมาด้วย แต่ต้องแบ่งกัน และไม่มีใครรู้นะครับว่าจะแบ่งกันใครจะได้เสียงสวมากน้อยแค่ไหน แต่ต้องไม่ลืมอีกว่า3 ป.เนี่ยเขาร่วมเป็นร่วมตายมาด้วยกัน ครับ ปราบประชาชนมาด้วยกัน ค่ะ ทำรัฐประหารมาด้วยกันแถมยังมีผลประโยชน์ร่วมกันอีกมหาศาลใครจะคิดว่าเขาแตกกันขาดเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องง่ายนักนะถึงทีคับขันเขาก็จะจับมือกันได้นะฮะและหมายถึงเขามีแต้มต่ออย่าง 250 ครับ นะครับเสียงเนี่ยอยู่ในมือนะฮะทีนี้ฝ่ายประชาธิปไตยและพรรคการเมืองและองค์กรประชาชนจะประเมินประยุทธ์ต่ำไม่ได้ ยังต้องพยายามอีกมากนะฮะเพื่อให้อย่างน้อยได้เสียงข้างมากในสภา ให้ได้เสียก่อนจึงจะปิดนะครับทางการตั้งรัฐบาลที่อาศัยสวเป็นกำลังหลักในการตั้งรัฐบาลเหมือนครั้งที่แล้ว ครับนะฮะ ก็นั่นแหละ วิธีที่จะปิดสวิตช์สวอะค่ะ คือฝั่งประชาธิปไตยมันต้องได้แบบ 376 ขึ้นเลยนะใช่ไหมฮะ ต้องได้ประมาณนั้นน่ะ ซึ่งมันก็มีสิทธิ์ไหมมันก็ โอ้โหยากอยู่ นี่ ยา แต่ ก ถ้า อยู่เรียกว่าหืดขึ้นคอ นี่แต่ถ้าฟังขับเฮาส์ล่าสุดนี้ถ้าเป็นวิสัยทัศน์ของคุณโทนี่นี้280นี่มีสิทธิ์เลยนะ เขาบอกอยากไปถึง อยากไปถึง อยากไปถึงเป็นจุดเป็นจุดที่แบบเป็นฝันที่ แก วาง ก็ เอา ยัง ไว้ ไม่กล้ายิงแล้วฮะตอนนี้แก คือ ก็ ทั้งหมด ไกล้า มันก็ขึ้นอยู่กับว่าประชาชนคนไทยของเราอ่ะมีความแน่วแน่แบบนั้นหรือเปล่า เราสามารถวาง priority ของการขับเคลื่อนทางการเมืองของเราให้มันมีเป้าหมาย ครับ ชัดๆตรงๆหรือเปล่า ครับ พูดอย่างนี้เดี๋ยวก็หาว่าเป็นแดงขี้ข้าอีก อ่า คือถ้าอยากจะปิดสวิตช์สวหรือทำให้เสียงมันแน่นหนาจนกระทั่งต้นทุนของการจะทำรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งมันสูงมาก หรือต้นทุนที่จะใช้องค์กรอิสระมาบิดเบือนเจตจำนงของประชาชน ต้นทุนมันจะสูงมากถ้าคุณทำอยู่บนจำนวนสสของฝั่งประชาธิปไตยที่ได้มากถึง375 380อ่ะมันไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่ทำแต่เขาจะทำบนต้นทุนที่สูงเหลือเกิน ครับ คำถามก็คือเราคนไทยผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งอ่ะเรามีเจตจำนงที่แน่วแน่เช่นนั้นหรือเปล่า ครับ เพราะว่าเราจะมีภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรอาจารย์วิโรจน์ skeptical อ่ะภาษาไทยเรียกว่าอะไร เหมือนมองโลกในแง่ร้ายอะไรอย่างเงี้ยพี่ คือเราแบบว่าฉันจะปิดสวิตช์สวให้ได้ แล้วมันมีหนทางเดียวก็คือเราจะต้องเลือกนักการเมืองหรือเลือกสสที่มันเป็นฝั่งเนี้ยเหมือนปี 2018 ใช่ไหมที่มาเลเซียชนะ คือมันต้องไปด้วยเจตจำนงนั้นว่า ครับ เป้าหมายแรกโกแรกอ่ะก็คือปิดสวิตช์ส เอา ว อำนาจออก โกแรกก็คือเอาประยุทธ์ออกเอาประวิตรออกหรืออะไรอย่างเงี้ย ครับ เพราะฉะนั้นโกแรกอ่ะจะรักจะเกลียดจะไม่ชอบจะมีคนนั้นคนนี้ฉันเกลียดขี้หน้ามันอะไรอย่างเงี้ยลืมตรงนี้ไปก่อน ครับ เพราะฉันอยากจะเอาชนะพวกนี้ให้ได้ก่อน แล้วมุ่งหน้าไปตรงนั้นด้วยกันชนะแล้วอ่ะจะทะเลาะกันทุกวันก็ไม่มีใครว่าจะทะเลาะกันวันละ500 รอบ มันก็ไม่เป็นไรไง ครับ แต่ขอให้มันสำเร็จตรงนี้ก่อน แต่เราจะ skeptical ชนะไปเดี๋ยวพวกแม่งก็โกงกิน ชนะไปเดี๋ยวมันก็จะไม่โฟกัสเรื่องประชาชนมันก็จะเอาแต่ทักษิณกลับบ้าน ชนะไปเดี๋ยวมันก็จะทำให้ครอบครัวพวกพ้องวงตระกูลมันชนะไปเดี๋ยวแพทองทานก็ลาคลอดไปเลี้ยงลูก คือมีความ skeptical แบบเนี้ยหรือชนะไปอ่ะเขามีทุกอย่างอยู่ในมือเขามีอาวุธเขามีเงินเขามีเขามีมือไม้ที่มองไม่เห็นหนุนหลังอยู่ยังไงเขาก็ต้องกลับมาปราบพวกเราอยู่ดี คือ skeptical แบบเนี้ยและไอ้ mindset แบบเนี้ยพี่แขกพูดมาตลอดเป็น mindset ของคนขี้แพ้อะคืออยู่ยังไม่ได้ทำจนถึงที่สุด แล้วไปคิดอะไร ต้องอะไรนะปฏิวัติประชาชนอะไรอย่างเงี้ยคือก่อนจะปฏิวัติประชาชนชนะการเลือกตั้งเอาตรงเนี้ยให้สำเร็จก่อนได้ไหมแต่เสียงข้างมากไม่เท่ากับประชาธิปไตยเหมือนนะแล้วก็วนกลับมานะเสียงข้างมากไม่ใช่ประชาธิปไตยเพราะเดี๋ยวเสียงข้างมากเนี่ยก็จะไปเอาทักษิณกลับบ้าน อันนี้คือ argument สลิมธรรมดาหรือว่าสลิมเฟสต่างๆแล้วเนี่ย
ผมว่าเดี๋ยวนี่คนที่โอ้ตายแล้วอาจารย์วิโรจน์ชม แต่มันง่ายมากนึกออกมาว่าถ้าอยู่อยากปิดสวิตช์สวหรืออ ครับ ยู่อยากปิดสวิตช์ไอ้การสืบทอดอำนาจของการรัฐประหารน่ะ ครับ บอกสิ อ่ะลองบอก 1 2 3 อะไรที่ทำได้เลยเมื่อมีการเลือกตั้ง ครับ ค่ะ นะฮะเอาไปถึงไหนต่อแล้วนะฮะไปดูคุณเสรีพิสุทธิ์หน่อยนะฮะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ไปดูป้าเสรีนะสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยนะฮะกล่าวถึงกรณีพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรเตรียมแยกทางกันบอกว่าพลเอกประยุทธ์นั้นอยู่พลังประชารัฐไม่ได้นะต้องมีการไปหาพรรคใหม่นะครับจึงไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ แล้วก็มีการดูดสสจากพรรคนู้นพรรคนี้ตามตัวเองไปด้วยนะฮะเป็นการสร้างความเลวร้ายในทางการเมืองนะฮะ แกก็พูดตรงๆเลยนะฮะคนพวกนี้หลังจากไปทุจริตมา ก็เอาเงินเหล่านี้มาซื้อสสพรรคไหนประมูลไปได้ก็ไปอยู่กับเขาขอให้พี่น้องประชาชนจำไว้พรรคไหนที่ดูสสไป เมื่อเขากลับเข้ามาแล้วก็จะเข้ามาโกงอีกนะขอให้พี่น้องประชาชนเลือกให้ดีอย่าเลือกคนโกงคนเลวนะเข้ามาทำงาน ไม่งั้นประเทศก็จะอยู่แบบนี้แหละนะครับไม่มีอะไรดีขึ้น นะฮะ แล้วก็เมื่อถามว่าเนี่ยมันมีการแยกกันเดินจริงหรือเปล่าระหว่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเนี่ยนะฮะแตกกันไหมนะครับซึ่งป๋าเนี่ยบอกว่าถ้ารวมกันได้เขาจะกลายเป็นพรรคใหญ่แต่ถ้าแยกกันเดินนะฮะพรรคมันก็เล็กลงดังนั้นนะฮะเชื่อว่าคงแตกกันจริงไม่ใช่อีเวนต์ และสำหรับตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยซึ่งไปอยู่พรรคไหนก็ไม่มีใครเอาแล้ว อันนี้ไม่ได้พูดเองนะแต่ว่าประชาชนเขาสะท้อนมาพวกที่ชูป้ายสนับสนุนเนี่ยไม่ใช่ความจริง ดังนั้นไม่มีทางที่ในการเลือกตั้งครั้งนี้พลเอกประยุทธ์จะได้กลับมา พี่แต่อยากจะบอกว่าพวกเราอ่ะต้องสมาทานวิธีคิดแบบพลเอกเสรีพิสุทธิ์บ้าง ครับ คืออย่าสเกปติคอลให้มากนักเล่นก้าวเกใช่ไหมในมือเนี่ยโบอยู่ใส่ไปเลยล้าน2 ล้าน3 ล้านกูมีของคือมันใจมันต้องใหญ่ใจมันต้องหนักเลงอ่ะไม่ใช่มันนั่งแบบมันแตกกันไม่จริงหรอกมันแตกกันไม่จริงหรอกเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกัดเล็บ ครับกัดเล็บ โอ้โหนี่ กัดเล็บเป็นเสรีที่สุดนี่ไม่ใช่อีเวนต์แตกกันแล้วลุยอะไรอย่างเงี้ยถ้าปาสคริปต์อย่างนี้ผมนึกถึงคุณปลื้ม วันนี้พูดเลยเหมือนคุณปลื้มหลายเรื่องมากไก่อินเตอร์ไอซ์ ฟังเสียงคุณเสรีพิสุทธิ์หน่อยนะฮะว่าที่คุณเสรีพิสุทธิ์พูดเมื่อสักครู่นี้นะฮะพูดว่าอย่างไรบ้างคือถ้ารวมกันได้พรรคมันก็ใหญ่นะครับพรรคมันก็ใหญ่ก็สามารถเป็นแก่จัดตั้งรัฐบาลได้ถ้าแยกกันมาพรรคมันก็เล็กลงนะครับพรรคมันเล็กลงนั้นผมเชื่อว่าก็คงจะแตกกันจริงๆนะแล้วพรรคมันเล็กลงเพราะพรรคมันเล็กลงก็ต่างคนต่างได้มามันไม่ใช่พรรคใหญ่ที่สุดพรรคไหนที่มีจำนวนส.ส.มากที่สุดก็ต้องเป็นแก่แต่ทำดังนั้นถึงมีการระดมมากมีการระดมซื้อตัวส.ส.คุณประยุทธ์เนี่ยจะอยู่พรรคไหนก็ไม่มีใครเอาผมไม่ได้พูดเองนะก็ผมเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคผมต้องลงพื้นที่ไปช่วยพี่น้องจากตรงหาเสียงทั้งประเทศเลยนะผมถามว่าคุณประยุทธ์ไหมไม่มีใครเอานะครับจะมีแต่เวลาคุณประยุทธ์ไปตรงไหนก็มีป้ายมาชูรักประยุทธ์เชียร์ประยุทธ์เป็นนายกต่อไปนะอะไรอย่างนี้แต่ความจริงมันไม่ใช่นะครับและที่ถามมาก็คือว่าไม่มีทางหรอกพูดตรงๆนะครับในครั้งก่อนยังมีอำนาจรับยึดอำนาจมานะเอาทหารนะมาร่วมมือกับทุจริตอะไรต่างๆนะขนาดผมไปลงหาเสียงที่ประเทศเนี่ยเอาฐานมาติดตามจำได้ไหมจนผมด่าไว้ให้นะครับด่าไว้ให้กันดีไปนะอันนี้นะผมว่าประเด็นแค่นี้นะครับเชิญป๋ามาคุยยาวๆกันที่นี่ดีกว่าใช่นะครับเสียงไกลไปหน่อยเนาะใช่เสียงไกลไปนิดนึงจะบอกคุณผู้ชมเหมือนกันขออภัยแต่ว่ามันคืออย่างนี้ที่พูดเรื่องการแยกกันเดินเนี่ยนะฮะมันมีทฤษฎีนี้จริงๆไงใช่ไหมเนื่องจากว่าคุณประยุทธ์อาจจะขายไม่ได้ทุกที่ไงนะฮะจึงมีการคล้ายๆกับการสร้างอีเวนท์ที่บอกเลยว่าเป็นการเล่นละครตบตาว่าพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาตินั้นอาจจะต้องมีการสร้างแบรนด์ลูกใช่นะทะเลาะกันอาจจะไม่ถึงทะเลาะกันแต่ว่าเดี๋ยวคงจะไปเห็นอีกทีนึงตอนที่แบบประกาศตัวผู้สมัครสสว่าจะมีการหลีกกันไหมอะไรในบางพื้นที่หรือไม่ก็แบ่งไปเลยใครรักตู่อยู่กับตู่ใครรักป้อมอยู่กับป้อมอะไรอย่างงี้ป่ะให้มันจบไปเพราะว่ามันมีปัญหาไงตู่เป็นแคนดิเดตของพรรค
อะไรเนี่ยโอ้โหดูดิพรรคชื่อ รวมไทยสร้างชาติ ไม่ใช่พรรคของตอนเนี้ย พลังประชารัฐ ประชารัฐ อ่า แต่ไม่เห็นหัวกันเลย ครับ เอาแต่โควต้าตัวเองอะไรอย่างงี้ ครับ ใช่ไหมคนจ่ายก็พี่ป้อมไง เราก็อยากชูพี่ป้อม จ่าย ก็ อะไรเนี่ย เออ ไม่ยอมเว้ยอะไรอย่างงี้ก็ตัด อันนี้ไม่ ปัญหา อันนี้ไม่เล่นละครนี่จริงๆใช่ไหม ไม่ตัดปัญหาว่า อ่ามั มันจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน อ่า แต่ควา ค ม รับ หมายก็คือว่า จะหวังว่าพลังประชารัฐจะไปรวมกับฝ่ายประชาธิปไตยอะไรเงี้ยมันน่าจะเกิดขึ้นได้ยากไง อืม เพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยความ ครับ หมายก็คือว่า practically มันก็อาจจะไหลไปอยู่ด้วยกันนั่นแหละ ครับ in the end of the day แต่มันอาจจะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในบางเรื่องไปก่อน แต่เขากลัวเรื่องตัดคะแนนหรือเปล่า ถูกไหม เขาจะตัดกันเองหรือเปล่าแหมคุณ อืม แตกแบงค์พันคุณก็เคยเห็นมาแล้วนี่ นะฮะโอ เรื่ เค องเรื่องตัดคะแนนกันเองไม่ตัด เพราะว่าเขาไม่ได้แข่งกันที่นโยบายนี่เขาแข่งกันที่ตัวบุคคลน่ะกับ ใช่ ไหมกับฐานเสียงที่อาศัยเรื่องฐานเดิมที่มีอยู่แล้ว ใช่ คือถ้ามันจะตัดคะแนนเนี่ยมันมักจะเป็นพรรคที่มีแนวนโยบายที่คล้าย คล้ายกัน กัน ครับ นะ นะฮะ ก็ต้องลองดูว่าเป็นยังไงนะฮะแต่อย่างที่เรา แต่ใน ตอน ส เปิด นาม ราย ร กา บ ร อะในสนามรบถ้าคุณจะเลือกตั้งแล้วโฟกัสมันบอกว่าฉันจะปิดสวิตช์สวเราจะมานั่งกัดเล็บแบบเขาแตกกันจริงหรือเปล่านะเขาแตกกันไม่จริงหรือเปล่านะมันไม่ได้ มัน ไง ต้องเอาโซลูชันชัดเจนไง มันต้องพูดแบบเสรีพิสุทธิ์อะ ฮะ เอ้ยประยุทธ์ขายไม่ออกแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือน คือ ที่เราเมื่อกี้เราก็พูดกันในตอนก่อน ใช่ จะเข้ารายการแซวๆว่าในประวัติศาสตร์ไทยประเภทนี้ก็มีเยอะนะ ครับ ประเภทรักกันชิบหายเลยแล้วมันก็ฆ่ากัน จริงๆ ตรงนั้นเลยเนี่ยมัน เพราะ ก็ อะไร เคย รู้ เกิด เปล่าเพราะว่าการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องของอารมณ์ด้วย มันไม่ใช่เรื่องของเหตุผล ถ้าอยู่ทำพรรคการเมืองแล้วอยู่อินดีไซซีฟอยู่กัดเล็บอยู่แบบบีบกระดาษโพยอยู่อย่างเงี้ย อืม คุณไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับโหวตเตอร์ของคุณได้ ครับ กับภาวะผู้นำของคุณ อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้พรรคการเมืองทุกพรรคระดับแกนนำของทุกพรรคอะค่ะต้องมีแคริสมาที่สามารถสร้างความมั่นใจให้กับโหวตเตอร์ได้ว่า เรามาพร้อมกับเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วต้อง เรา สู้ มาพร้อมกับ ต่อ ถ เนื่อง นนสายนี้ นะ โฟกัสเรามีเท่านี้ เราไม่วอกแวกไปเรื่องอื่น โฟกัสเรามีที่เดียวไปด้วยกันจะไปไม่ไป คือมันต้องเป็นแบบนี้ภาวะผู้นำต้องชัดแล้ว เหมือนใน ครับ มาเลไงพี่อันวาอิบราฮิมกีบียะ ใช่ ที่ถล่มอัมโนไปรอบที่2อะ ใช่ นะ นี่สุดท้ายเนี่ย ใช่ นายกรัฐมนตรีนะใช่ไหมฮะ ฉันไม่ได้เป็นแล้ว ใน ค่ะ 70 วัย 70 กว่านะ ค่ะ นะฮะ คอนวัย90 กว่า 97 97กว่ามัน อัน มาก แต่มันไม่ได้โค่นธรรมดาด้วยนะพี่แขกสสนี่ยังไม่ได้เป็นเลยนะ ค่ะ อืม ปู่อะ ครับนะฮะ จัดหนักกันอยู่ ครับมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่สภาเนี่ยนะครับคุณธนวัฒน์ชูชาติวงศ์สกุลซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมการบริหารพรรคพลังธรรมใหม่ก็เป็นหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้ซึ่งเป็นพรรคขนาดจิ๋วอ่ะ พักสำหรับผมเรียกว่าพักเล็กพี่ขี้หนู สร้างปัญหาทุกเรื่องไอ้รัฐธรรมนูญจะผ่านไม่ผ่าน ใช่ แล้ ไหม วเพราะพี่คนนี้เขาแหละ พ นะ รปเนี่ยนะฮะ นะ ก็คือคุณธนวัฒน์ซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมการบริหารของพลังธรรมใหม่เนี่ยนะฮะไปร้องต่อคุณเสรีพิสุทธิ์นะฮะให้ตรวจสอบหัวหน้าพรรคครับก็คือคุณหมอระวีมาชมาดล อ้าวเฮ้ย นะครับ คนดีนะ ใช่แต่เขาไปตรวจสอบเรื่องเข้าข่ายการยักยอกเงินบริจาคพรรคประมาณ2,600,000 บาท รวมทั้งเงินสมัครสมาชิก อ้าวเฮ้ย พรรคการเมืองอีกหลายรายนะฮะ นะฮะ รายละเอียดเขาบอกว่า ผู้สีหนะครับเนี่ยระบุว่านายแพทย์ระวีมีพฤติกรรมซ่อนเร้น อืม เงินที่บริจาค 2.6 ล้านบาท โดยไม่แจ้ง แสดงว่าเป็นเงินที่รับบริจาคมา เห็นได้ว่ามีเจตนานะครับนำเงินที่ได้มานั้นไปใช้ประโยชน์ในทางมิชอบหรือทุจริต เป็นการฝ่าฝืนกฎหมายและขัดต่อจริยธรรม ซึ่งมีความพยายามนะครับของทางตนเนี่ยสอบถามไปยังหัวหน้าพัก แต่ไม่รับการชี้แจงให้กระจ่างนะจากที่ตรวจสอบมาพบถึงความผิดปกติในเส้นทางการเงิน ครับ นับตั้งแต่วันที่นายแพทย์ระวีนั้นได้เป็นสสแล้วเขาเป็นพวกพรรคเล็กไม่ใช่เหรอ ใช่แต่ว่ามันมีเรื่องของเงินบริจาคด้วยใช่ไหมฮะบางทีผมเข้าไปดูมาเนี่ยนะฮะไอ้เรื่องของจำนวน ค่ะ เงินไงนะฮะที่มันไปโผล่มาสุดท้ายคือเงินสมัครสมาชิกเนี่ย 2,000 บาทเนี่ยใช่ไหมแต่ปรากฏว่ามันไปลงบัญชีแค่100 เดียวอีก 1,900 บาทหายไปอะไรอย่างนั้นนะซึ่งเงินมันมหาศาล คุณ ไง เสรีพิสุทธิ์ก็บอกอย่างนี้ว่าในแพทย์ระวีเนี่ยเคยเป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกร้องและให้ข้อมูลว่ารับเงินจากพรรคการเมืองใหญ่ คุณเสรีพิสุทธิ์พูดเองเลยนะ ใช่ ก็เลยอยากใช้โอกาสนี้ค่ะ เรียกร้องให้กกตเร่งตรวจสอบ พรรคเล็ก ไม่ธรรมดาหรอกอันเนี้ย นะโอ้โหแต่สนุกดีนะ ไม่ธรรมดาในแง่ของเกมการเมืองนะ ครับ แหมคนดีโดนซะแล้ว ครับโอ้แต่ผมชอบนะที่คุณเสรีพิสุทธิ์พูดนะอย่างเมื่อวานที่พูดเรื่องคุณชูวิทย์ไงเจอคุณชูวิทย์บอกคุณชูวิทย์เป็นคนที่ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ พูดต่อหน้าคุณชูวิทย์เลยนะนะฮะทำธุรกิจก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะเอาขณะเดียวกันปรากฏว่ากรรมาธิการปราบโกงฮะถูกร้องเรียนเหมือนกันนะฮะมีคนมาร้องเรียนกรรมาธิการนี้นะฮะคือชื่อคุณตรินแก่นหิรันนะฮะเป็นผู้รับมอบอำนาจจากบริษัทกตธานีจำกัดแถลงข่าวกรณีร้องเรียนคณะกรรมการจริยธรรมสภาผู้แทน ให้มีการตรวจสอบพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะฮะในฐานะประธานกรรมาธิการปปชรวมทั้งสสที่ร่วมเป็นกรรมาธิการ
มีหลายคนมีชื่อคุณไพบูลย์นิติตะวันด้วยนะฮะมีชื่อคุณกรุงศรีวิไลสุทินเผือกด้วย นะฮะ นะครับมีคุณ นะ ประเดิมชัยด้วยของนะคุณวิทยาทรงคำด้วยนะฮะ นะฮะ มีหลายคนนะฮะหลายพรรคเลย ซึ่งบอกว่าเนี่ยเนื่องจากนะครับอาจประพฤติมิชอบและใช้อำนาจหน้าที่เกินหน้าที่ โดยบอกนะครับว่าทั้ง 13 คนได้ร่วมพิจารณารับเรื่องร้องเรียน และสอบสวนกรณีโรงแรมกตธานีคร่อมคลองบางรัก ครับ และบุกรุกนะครับถนนสาธารณประโยชน์โดยไม่มีอำนาจ ทั้งที่กรรมาธิการปปชมีอำนาจเพียงแค่การพิจารณาเรื่องสอบหาข้อเท็จจริง ส่วนเรื่องศึกษาใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการและมาตรการการป้องกันการปราบปรามการทุจริตมิชอบเนี่ยนะฮะก็บอกว่ามันเกี่ยวข้องนะครับกับความผิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐเท่านั้น แต่กรรมาธิการทั้ง 13 คนอ้างอำนาจหน้าที่ในฐานะคณะกรรมาธิการดำเนินการสอบสวนเอาผิด และก่อให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อบริษัทกตธานีประเด็นก็คือว่ามีคนมาร้อง ครับ เขาก็เลยตรวจสอบ แล้วก็ให้ดำเนินการกับกตธานี ครับ แต่เขาบอกว่าไอ้ตัวกรรมาธิการปปชเนี่ยไม่มีอำนาจเขาจะอธิบายแบบนี้ อ๋อก็เลยมาร้องทั้งคณะเลย นะ ให้คณะกรรมการจริยธรรมตรวจสอบเลยใช่ไหม แต่ว่ารองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกระรนเนี่ยก็คุณอิทธิพลศักดิ์แก้วก็บอกว่า ที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ยนะมีคลองสาธารณะกั้นกลางในทุนเอาเอกสารที่ออกโดยมิชอบมาแสดง แล้วเอามารวมกันเป็นแปลงเดียว ก่อสร้างอาคารทับพื้นที่สาธารณะ ครับ ทำให้คลองอ่ะซึ่งมันเป็นพื้นที่สาธารณะที่ชาวบ้านเขาใช้ร่วมกันมาเป็น 10 ปีอ่ะ ครับ พอสร้างโรงแรมอ่ะชาวบ้านก็ใช้ประโยชน์ต่อไปไม่ได้ เขาก็เลยไปร้องเรียน ครับ เรื่องนี้ต้นเรื่องมาแบบนี้ ครับ ค่ะต้นเรื่องมาแบบนี้ แต่ประเด็นที่ร้องเรียนไม่ได้บอกว่าผิดจริงหรือไม่ผิดจริง ร้องเรียนว่ากรรมาธิการไม่มี ไม่ สิท มี ธิ์ อำนาจ ไม่มีอำนาจ ปรณ ที่จะมาสอบสวนหรืออะไรค่ะ ครับ ฮะ นะฮะเดี๋ยวต้องรอดูนะว่ายังไงนะฮะก็คือโอ้โหนี่ร้องกันไปร้องกันมานี่หลายประเด็นเหมือนกันนะ ใช่ นะฮะในสภาในช่วงวัน2 วันนี้นะครับอ่ะไป ทาง ดู ทางกตธานีเขาก็บอกว่าชาวบ้านกุเรื่องขึ้นมา ค่ะ นะฮะ เขาบอกอะไรนะใช้ภาพถ่ายดาวเทียม ดาวเทียม แล้วไม่ได้ลุกล้ำอะไรอย่างไงก็แล้วแต่นะฮะ นะครับ แต่ถามจริงถามว่าเอกชนอ้างกับมันมีเขาเรียกว่าผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่ในการดูแลโดยตรงในท้องที่ใช่ไหม ครับ เขาก็คงสืบสวนสอบสวนแล้วล่ะถึงกล้าออกมาบอกว่าใช้โฉนดปลอมอะไรต่อมีอะไรต่างๆเนี่ย ครับ อ่ะ แต่นี่มัน ก็ต้องดู มีเรื่องมันมี ครับ ที่มาอย่างนี้ด้วยก็คือไอ้คลองสาธารณะที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ยนะคะชาวบ้านน่ะเขาก็มีแบบกางเตียงผ้าใบนวดอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วอาชีพทั้งหมดเนี่ยมันมีการตกลงกันโดยใช้พื้นที่สาธารณะชายหาดกระตะน้อย ครับ แล้วผู้ว่าในตอนนั้นน่ะก็อนุญาตให้ชาวบ้านน่ะใช้พื้นที่ตรงนี้ ทีนี้พอมีรัฐประหารปี 2549 ค่ะ รัฐบาลสั่งจัดระเบียบชายหาดใหม่ แล้วปรากฏว่าชาวบ้านหาดกระตะน้อยที่ไปนวดบ้างอะไรบ้างแถวนั้นน่ะ ก็ โด โด น นจั จั บบ แล้วก็โดนดำเนินคดีด้วย ครับ ส่วนโรงแรมซึ่งบุกรุกที่สาธารณะเนี่ยแล้วก็ออกเอกสารคล่อมคลองอ่ะกลับไม่ถูกดำเนินคดีเหมือนชาวบ้าน คือนี่มากันตั้งแต่ ปี 49คิดดูนะฮะ 49แล้วความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเมื่อมีการยึดอำนาจพอยมันน่าจะอยู่ตรงนี้ ครับ ข่าวนี้ เรื่องนี้ ค่ะ ชาวบ้านเขาก็เลยสงสัยไงใช่ไหมฮะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิบัติหน้าที่โดยชอบ ค่ะ โดยไม่ชอบหรือไม่ ค่ะ นะครับเดี๋ยวรอดูนะโหรายละเอียดในตรงนี้มันเยอะนะฮะแต่ว่าในส่วนของกรรมาธิการปปชก็แค่มีการไปร้องในส่วนของเรื่องของอำนาจหน้าที่อย่างเดียวใช่ไหม ค่ะ นะฮะเท่าที่รายงานกันไปเรื่องนี้ดีกว่าฮะเรื่องอำนาจหน้าที่เนี่ยนะฮะไปดูนะครับการให้เหตุผลของฝ่ายสลิมเนี่ยนะฮะว่าตอนย้ายคุณยิ่งลักษณ์ย้ายคุณทวินมันไม่เหมือนกัน คุณ เดี๋ยว ป นะ ระยุทธ์เขาย้ายด้วยเหตุผลนี่1 2 3 4คือผมอ่านแล้วมันไม่คอนวินซิ่งเลยผมงงมากคือแบบว่าเฮ้ย นะ โทษนะครับเด็กอมมือยังรู้ คุณทำทั้งหมดเนี่ยเป็นปาหีเพื่อที่จะใช้มันเป็นชนัก ให้คุณยิ่งรักษณ์นั้นถูกปลดออกจากตำแหน่ง ทุกคนรู้อยู่ ใช่ in the heat of the moment ถามจริงเหอะพี่แขกรับตำแหน่งเป็นนายกปั๊บชนะการเลือกตั้งใหม่ๆนะครับ ย้ายปั๊บใครจะมีปัญหา ไม่มีหรอก ครับ เรื่องของเรื่องก็คือคุณก็วางแผนทุกอย่างและยิ่งตอนหลังมันยิ่งชัดกว่านี้อีก คุณทวินเปลี่ยนสีได้รับปูนบำเหน็จอะไรต่อมีอะไรต่างๆ เยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยโทษนะครับยังไม่ชัดอีกเหรอผมว่าเรื่องนี้มันไม่ต้องพูดเลยจะด้วยซ้ำ ครับ มันแสดงในตัวมันเองอยู่แล้วไงว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันถูกเซตอัพขึ้นมา แต่ ใช่ไหม คำถามของพี่แขกก็คือโอเค คุณบอกว่าใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ แต่เมื่อครั้นมีการรัฐประหารนะคะ แล้วก็พลเอกประยุทธ์ใช้อำนาจในมาตรา 44 ครับ ทำแม้กระทั่งไม่ให้มีการเลือกตั้งท้องถิ่นอยู่ตั้งหลายปี แช่แข็ง ทำ ไว้ แม้กระทั่งผู้ว่ากทมไม่ได้เลือกเนี่ยมาตั้งหลายปี ครับ ทำแม้กระทั่งปลด
นายกอบตนายกเทศบาล ซึ่งประชาชนเลือกมาโดยใช้มา เดี๋ยว ต นะ รา พี่แขก 44 มาตรา44ปลดกกตยังทำมาแล้ว ใช่ ใช่แล้ว สมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ย คือถ้าคุณรู้สึกว่าการย้ายทวินเปลี่ยนสีอะเป็นการใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ คุณจะอธิบาย การใช้อำนาจผ่านมาตรา 44 ในการทำทั้งหมดเนี้ยอย่างไร ซึ่งก็เป็นการกระทำที่มีต่อข้าราชการทั้งข้าราชการประจำข้าราชการการเมือง เช่นเดียวกันไม่ใช่หรือ ครับ ไม่เพียงเท่านั้นการเข้าสู่อำนาจ ก็เป็นการเข้าสู่อำนาจโดยผิดปกติทำไมถึงรับได้ แล้วทำไมใช่เราไม่ได้บอกว่านักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเมื่อขึ้นสู่อำนาจแล้วทำทุกอย่างถูกหมดเราไม่ได้พูดเช่นนั้น แต่ถ้าคุณบอกว่านายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งกลั่นแกล้งข้าราชการแล้วคุณรับไม่ได้คุณพยายามลงโทษเขาฝ่ายไม่เป็นไรแต่คุณน่ะถ้าคุณทำแบบนี้คุณก็ต้องไม่อนุญาตให้ผู้นำประเทศซึ่งเข้าสู่อำนาจอย่างผิดปกติ ใช้อำนาจอย่างผิดปกติต่อข้าราชการไม่เหมือนกันค่ะเพราะความผิดมันเห็นชัดกว่ากันเยอะแต่ทำไมเรื่องนี้คุณรับได้แต่เรื่องนี้คุณกลับรับไม่ได้อันนี้เป็นความวิปริตค่ะสำหรับคนไทยนะมีความเห็นของคุณของเสแมวใช่ไหมฮะพลโทพระดอนพัฒนาถาบุตรเนี่ยนะฮะก็คือเลขาสมชตอนนั้นแหละแกได้เป็นนะตอนนั้นนะฮะก็คือกล่าวถึงกรณีนี้แหละคดีคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับอดีตนายกผมไม่เคยเจอนะนี่พูดตรงกรณีของคุณทวินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องการกลั่นแกล้งพี่แขกถ้าผมลงโทษปรับออกให้ไปอยู่ในตำแหน่งไม่ได้รับผลตอบแทนเท่าเดิมทำให้รู้สึกเสียเปรียบคุณไปร้องได้คุณยิ่งลักษณ์พาคุณไปนั่งอยู่ในตำแหน่งที่ผลตอบแทนเท่าเดิมแบบไอ้นี่เท่าเดิมแต่แค่ต้องการคนที่ดำเนินนโยบายใช่ไหมซึ่งเป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้การดูแลของนายกรัฐมนตรีโดยตรงแล้วตอนนั้นตอนนั้นมันมีอเจนดาเรื่อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เราต้องการเปลี่ยนแนวนโยบายใหม่ให้เน้นการเจรจาแล้วจำได้ไหมคะว่าสมัยคุณพลดอนเป็นแล้วคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีเราใกล้ความจริงมากเพราะว่ามาเลเซียทำหน้าที่เป็นฟาซิลิเตเตอร์ให้เราที่จะเจรจากับทุกฝักทุกกลุ่มความขัดแย้งในภาคใต้แล้วทุกอย่างกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีจนกระทั่งรัฐประหารนะคือเหตุผลที่ทางคุณพระดอนเนี่ยนะฮะให้เหตุผลนะครับว่ากรณีการย้ายคุณทวินของคุณยิ่งลักษณ์นั้นนะฮะเป็นอำนาจหน้าที่อันชอบธรรมนะครับสามารถโอนย้ายได้เนี่ยนะฮะแบ่งเป็นข้ออย่างเช่นข้อแรกคือนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานสภาความมั่นคงนะฮะและคณะรัฐมนตรีมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายพรบริหารราชการแผ่นดินและพรบสภาความมั่นคงฮะที่จะสามารถโอนย้ายเลขาสมชได้ทุกเวลานะใช่ฮะ2คุณสมบัติข้อแรกของเลขาสมชคือต้องเป็นผู้ที่รับความไว้วางใจจากนายกในฐานะประธานสภาความมั่นคงเป็นไปตามหลักการบริหารบุคคลภาครัฐมาตรฐานเนี่ยเป็นทั้งไทยและสากลซึ่งคุณทวินเนี่ยกลับมามีปัญหาในข้อนี้นะฮะและยังไม่นับนะว่าเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเลขาสมชนะครับในรัฐบาลอภิสิทธิ์นะก็ใช้อำนาจกระชับพื้นที่จากประชาชนที่ชุมนุมทางการเมือง โดยรูปแบบให้กองทัพใช้อาวุธสงครามและกระสุนจริงจนทำให้ผู้มีบาดเจ็บล้มตายซึ่งถือว่าทัศนคติเขาไม่สอดคล้องกับรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์แล้วนะฮะเป็นเงื่อนไขทำให้ประชาชนผู้รักประชาธิปไตยเคลื่อนไหวแสดงความไม่พอใจรัฐบาลแล้วก็จะกลายเป็นอุปสรรคในการบริหารราชการแผ่นดินคุณทวินก็ต้องไปนะ3นโยบายความมั่นคงเร่งด่วนของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เน้นการอำนวยความยุติธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแก้ไขปัญหาภัยคุกคามจากอาชญากรรมข้ามชาติค้ามนุษย์ยาเสพติดต้องพิจารณาเลือกบุคคลให้มาดำรงตำแหน่งและเห็นว่าผู้ที่เหมาะสมลงตัวณขณะนั้นเนี่ยควรจะเป็นบุคคลที่มาจากตำรวจจึงได้พิจารณานะครับให้ขอรับโอนพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีนะผบ.ตร.โอนย้ายมาดำรงตำแหน่งเลขาสมช.แทนคุณทวินนะฮะก็เหตุผล3ข้อที่บอกวันนี้ก็เป็นเหตุผลที่มีความชอบธรรมเพียงพอนะฮะที่คุณยิ่งลักษณ์นั้นจะโอนย้ายนายทวินได้อย่างไร้ข้อคอรหาแล้วนะฮะยังจะย้ายใครต้องมาชี้แจงโอ้โหเป็นข้ออย่างนี้เลยนะโทษนะคุณประยุทธ์เนี่ยผมยังจำได้เลยช่วงแกอยู่คสชเนี่ยก็มีอะไรบางอย่างที่ไปย้ายคุณทวินอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณทวินก็งอนผมยังแซวในรายการอยู่เลยทำไมคุณทวินไม่ไปฟ้องเหมือนที่ฟ้องคุณยิ่งลักษณ์ล่ะนะฮะครับนะฮะก็เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลที่ทางพลโทพระดอนพูดมานะก็บอกว่าคุณแล้วมีข้อมูลสุดท้ายด้วยก็คือกรณี
การที่เขาเรียกว่าอะไรคุณทเวียนไปร่วมมือกับกลุ่มการเมืองที่เป็นปรปักษ์ ขึ้น รั เว ฐบา ที ล ไงใช่ไหม คุณไม่ได้เป็นกลางทางการเมือง ใช่ ถูกไหมเมื่อคุณไม่ได้เป็นกลางทางการเมืองคุณก็มีสิทธิ์ ไม่แต่การ ที่ถูกปรับได้ การสรรหาคนที่มาทำงานในตำแหน่งดูแลเรื่องความมั่นคงของประเทศชาติเนี่ยนะฮะซึ่งต้องทำงานคู่กับนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมคิดว่าการที่คนที่ควรจะเป็นที่ไว้ใจและทำงานกันรู้เรื่องและสามารถแบบว่าคุยเรื่องงานกันได้เนี่ยผมคิดว่ามัน ก็ต้องมีอุดมการณ์สอดคล้องด้วยกัน นั่นเลขาสมชปกตินะกับความสัมพันธ์คุณประยุทธ์นั่นก็ดีนะถูก ก็ ไหม ดี ฮะ และทุกคนแกแฮนด์พิกเอง เพราะว่ามันมีหน้าที่ในการป้อนข้อมูลทางยุทธศาสตร์ต่างๆใช่ไหม นะ อย่างที่เราเคยเชิญเสแมวมาอธิบายว่าเฮ้ยงานของสมชเนี่ยแกบอกมีเรื่องแบบภัยพิบัติเรื่องอะไร ใช่ คือ ตอ มัน น นั้น ต้องประเมินเป็นในลักษณะการทำงานวิชาการในเชิงข้อมูลว่าสถานการณ์มัน ค่ะ ไปถึงตรงไหนอะไรอย่างไร อืม ใช่ไหมมันจะมีหน่วยงานข่าวกรองอื่นๆ ที่มันเข้ามาเสริมแล้วก็ทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพ ครับ ใช่ไหมในการไปบูรณาการข้อมูลมา ทีนี้ถ้ามันบิดเบี้ยวบิดเบือนคนที่มีความสำคัญขนาดนั้นบิดเบี้ยวบิดเบือนให้ข้อมูลบ้งๆคุณจะเก็บไว้เนี่ย โอ้ฉลาดแล้วเหรอฮะ ครับนะฮะเบรกกันอีกครั้งนะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ ตลอด 8 ปีที่ผ่านมาคุณทวินได้ดิบได้ดีจากรัฐบาลคสช ครับ ไปแล้วเท่าไหร่ ครับ นะฮะ เบรกหน้าตู้ห่าวมากเลยนะตู้ห่าวผมต้อง ตู้ ท่อง ห่าว ดีๆ เขาไม่ได้เขียนไม่โทเขียนไม่เอกคุณต้องอ่านให้ถูกตู่ ไม่ ห้าวตู่ห้าว นะเดี๋ยวพักกันอีกครั้งหนึ่งฮะช่วงหน้ากลับมาตามกันต่อให้อีกหลายประเด็นนะ Royal Essence Placenta ของ Grey Fast ทำมาจากอะไรมันเป็นสารสกัดรกหมู 90% แล้วไม่ใช่รกหมูแบบธรรมดานะคะ เป็นรกหมูที่ทุกซองมีชีวิตบลึงบลังบลึงบลังบลึงบลังช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า ช่วยกระชับผิวให้แน่นขึ้น และช่วยสร้างเซลล์ผิวใหม่เป็นแบบ เห็นผลทันทีตั้งแต่ใช้ซองแรกค่ะ